ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเมกะโปรเจกต์ทางด้านอสังหาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยคือโครงการอะไรหลายๆคนอาจจะนึกถึงโครงการ EEC บ้างบางคนอาจจะนึกถึงโครงการเชื่อมสนามบินบ้างบางคนอาจจะนึกถึงโครงการอื่นๆที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนี้บ้างครับแต่รู้ไหมครับว่าโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันใหญ่กว่าการเอาโครงการ EEC กับโครงการเชื่อมสนามบิน2โครงการมามัดรวมกันอีกครับโครงการที่ผมกำลังจะพูดถึงคือโครงการพัฒนาที่ดินบนเนื้อที่ประมาณ 2,000 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 1.5 ล้านไร่ครับซึ่งถ้าคำนวณเป็นมูลค่าโครงการในปัจจุบันมันจะเป็นโครงการที่ใหญ่ทะลุ1 ล้านล้านบาทไปอีกครับโครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อ130 ปีที่แล้วในยุคสมัยของรัชกาลที่5ครับตัวโครงการนี้เรียกว่าโครงการพัฒนาคลองรังสิตครับโครงการพัฒนาคลองมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในรัชกาลที่5เป็นโครงการแรกนะครับแต่มันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับอย่างโครงการพัฒนาคลองแสนแสบที่เกิดขึ้นสมัยร.3 และโครงการพัฒนาคลองภาษีเจริญและคลองเปรมประชากรในร.4 ครับส่วนโครงการพัฒนาคลองรังสิตก็เป็นโครงการส่วนต่อขยายของการพัฒนาคลองทั้ง2คลองในโซนพื้นที่กรุงเทพทางตอนเหนือครับโครงการพัฒนาคลองรังสิตเกิดขึ้นบริเวณทุ่งหลวงครับซึ่งทุ่งหลวงเนี่ยมันก็คือทุ่งรังสิตนั่นแหละครับแต่พื้นที่มันใหญ่มากครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่ามันใหญ่ขนาดไหนมันใหญ่แบบนี้นะครับคือทางฝั่งซ้ายของมันเนี่ยจะกินพื้นที่มาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาครับซึ่งก็จะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีบางส่วนของอยุธยาแล้วก็ลากผ่านกรุงเทพตรงกลางผ่านสระบุรีบางส่วนมาทางฝั่งขวามือชนกับแม่น้ำนครนายกครับซึ่งก็จะกินพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราบางส่วนแล้วก็จังหวัดนครนายกด้วยพื้นที่ทุ่งหลวงแต่เดิมมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้ประโยชน์ครับตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ลุ่มมีหนองมีบึงมีลำน้ำมีเนินมีพื้นที่ดอนปะปนกันในหน้าร้อนพื้นที่บางส่วนก็จะแห้งแล้งทำการเพาะปลูกไม่ค่อยได้ครับส่วนในหน้าฝนก็จะเจอน้ำหลากน้ำท่วมขังคนและสัตว์ต้องหนีไปอาศัยอยู่บนที่ดอนครับบริเวณนั้นจะมีสัตว์ป่าชุกชุมรวมถึงมีโรคภัยอย่างพวกไข้ป่าและสัตว์มีพิษก็มากครับก็เลยเป็นพื้นที่ที่แทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้ประโยชน์ครับในยุคสมัยร.4 ก่อนจะถึงร.5 เราเริ่มต้นทำการค้าขายกับต่างประเทศครับซึ่งสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยก็จะมีพวกซุงพวกไม้รวมไปถึงพวกของป่าอย่างเช่นพวกหนังสัตว์และผลิตผลจากป่าครับส่วนผลิตภัณฑ์หลักที่เริ่มเป็น Rising Star ได้รับความนิยมมากๆก็คือข้าวไทยที่เริ่มผลิตเพื่อการส่งออกตั้งแต่ยุคนั้นครับต่อมาสัดส่วนการส่งออกข้าวของเราก็เพิ่มมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆแต่พื้นที่ปลูกข้าวเรามันไม่เพียงพอต่อการปลูกเพื่อการส่งออกครับแค่บริโภคให้พอภายในประเทศก็อาจจะยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปโครงการขุดคลองรังสิตก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนระบบการชลประทานในบริเวณพื้นที่กว้างใหญ่บริเวณนั้นครับซึ่งปกติหน้าร้อนก็ขาดแคลนน้ำหน้าฝนก็กลายเป็นพื้นที่น้ำท่วมทำอะไรแทบจะไม่ได้การขุดคลองรังสิตจึงไม่ใช่เพียงแค่การเติมน้ำเข้าไปยังบริเวณพื้นที่นั้นแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อการผันน้ำและป้องกันน้ำท่วมไปด้วยในตัวครับคลองรังสิตจึงถูกออกแบบมาให้มีคลองหลักชักดึงน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมไปแม่น้ำนครนายกครับแล้วก็ทำเป็นคลองซอยย่อยๆเพื่อทดน้ำเข้าไปยังพื้นที่ภายในเพื่อการชลประทานและการเกษตรครับซึ่งถือเป็นโครงการขุดคลองเพื่อการชลประทานที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลยครับแต่การพัฒนาโครงการใหญ่ระดับนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะตัวภาครัฐเองในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินไม่ได้มีทุนมากพอที่จะทำได้ด้วยตัวเองก็เลยเกิดเป็นความคิดที่จะให้เอกชนเข้ามาพัฒนาโดยการสัมปทานครับซึ่งบริษัทที่เข้ามานำเสนอ Master Plan หรือแผนการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยก็คือบริษัทขุดคลองแลคูนาสยามครับซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2431 เพื่อมาทำสัมปทานเรื่องนี้โดยเฉพาะโดยบริษัทนี้ได้รับสัมปทานไป 25 ปีครับผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทในยุคแรกมีอยู่4ท่านครับโดยท่านแรกซึ่งเป็นแกนหลักแกนนำที่สำคัญคือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ครับซึ่งท่านมีศักดิ์เป็นหลานของรัชกาลที่2ครับท่านที่2คือพระนานาพิทภาษีครับหรือนายชื่นบุญนาคซึ่งก็เป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่และมีการเกี่ยวโยงกับทางสกุลสายสนิทวงศ์ครับท่านที่3เป็นเจ้าสัวครับชื่อยมพิสารยบุตรครับซึ่งท่านนี้ต่อมาได้ถูกแทนที่โดยบุตรชายคนโตของพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ครับ
ชื่อหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ครับซึ่งต่อมาท่านจะมีบทบาทในการดูแลโปรเจกต์นี้ไปจนจบโปรเจกต์ครับท่านสุดท้ายท่านที่ 4ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งเลยเป็นชาวต่างชาตินะครับชื่อโยคิมเกรซี่ครับคนนี้เป็นสถาปนิกชาวอิตาลีแต่มาประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาในประเทศไทยหลาย10 ปีแล้วครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยในยุคนั้นเลยคนนี้ก็เป็นคนออกแบบมาสเตอร์แพลนของโครงการนี้ทั้งหมดตั้งแต่แรกเริ่มและหน้าที่ของแกก็คือเป็นผู้จัดการบริษัทครับมาสเตอร์แพลนของนายโยคิมเกรซี่ถือว่าดีนะครับเพราะมันเป็นการสร้างเครือข่ายคลองในการผันน้ำเข้าสู่พื้นที่แห้งแล้งเพื่อทำการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพในขณะเดียวกันเครือข่ายคลองนั้นมันจะช่วยในเรื่องของน้ำท่วมขังได้ในช่วงน้ำหลากครับแถมตัวเครือข่ายคลองเองก็กลายเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าและผลิตผลทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยโครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการพัฒนาที่ดินจากพื้นที่ที่แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์มาสร้างให้เกิดผลผลิตเป็นดอกผลให้กับประเทศชาติได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของมันในยุคนั้นเลยครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าตัวโครงการเมกะโปรเจกต์ตัวนี้ใครได้อะไรบ้างนะครับตัวผู้รับสัมปทานเองมีหน้าที่ต้องขุดคลองและดูแลคลองครับคลองที่เขาขุดเนี่ยเขาต้องใช้ทุนของตัวเองในการขุดโดยที่ภาครัฐไม่ต้องควักเงินสักบาทเดียวครับส่วนผลประโยชน์ที่ได้รับของตัวบริษัทที่ขุดคลองจะได้รับที่ดินครับซึ่งที่ดินที่ตัวบริษัทได้รับจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าบริษัทขุดคลอง1 สายแบบนี้นะครับเขาจะได้รับที่ดิน2 ฝั่งคลองตลอดแนวความยาวของคลองเลยครับซึ่งตัวที่ดินนี้จะวัดตั้งแต่ส่วนที่ติดคลองลากยาวออกไปประมาณ 1.6 กิโลเมตรครับซึ่งถือว่าเป็นที่ดินปริมาณมหาศาลมากที่บริษัทจะได้รับในยุคนั้นครับซึ่งบริษัทสามารถนำเอาที่ดินที่ได้สัมปทานจากรัฐในตอนนั้นเนี่ยเอาออกมาหั่นเป็นแปลงขายให้บุคคลทั่วไปได้ครับที่ดินตามโปรเจกต์ที่บริษัทพัฒนาถ้าวัดทั้งหมดกินรวมไปถึงพื้นที่พัฒนาที่นครนายกด้วยจะมีเนื้อที่รวมถึงประมาณ 1.8 ล้านไร่เลยนะครับแต่พอพัฒนาจริงๆบริษัททำไม่หมดครับคือทำไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็เลยได้ที่ดินออกมาประมาณเกือบ1 ล้านไร่ครับนอกจากนี้บริษัทยังได้ค่าธรรมเนียมในการผ่านคลองด้วยเรือต่างๆที่ต้องการโดยสารผ่านทางคลองก็จะถูกบริษัทเก็บค่าธรรมเนียมเหมือนกับจ่ายค่าทางด่วนนั่นแหละครับส่วนรัฐก็จะได้คลองกลับมาฟรีๆแล้วก็จะได้ค่าธรรมเนียมจากการขายที่ดินของตัวบริษัทด้วยรวมถึงได้ส่วนแบ่งจากกำไรที่บริษัททำได้ในอัตราประมาณ 20% ครับตลอดช่วงเวลาของการสัมปทานเนี่ยตัวบริษัทสามารถพัฒนาคลองไปได้59 สายครับรวมเป็นระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 1,100 กิโลเมตรกินเนื้อที่ไปราว6 จังหวัดเลยครับโดยคลองเส้นแรกที่ขุดเนี่ยก็จะขุดคลองเชื่อมระหว่างตัวแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณปทุมธานีลากยาวไปจนถึงนครนายกซึ่งมีระยะทางรวมประมาณ56 กิโลเมตรครับตัวคลองนี้ได้พระราชทานนามว่าคลองรังสิตประยูรศักดิ์ครับแล้วเราก็เรียกกันสั้นๆว่าคลองรังสิตมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละส่วนชาวบ้านในยุคแรกเขาจะเรียกคลองนี้ว่าคลองเจ้าสายครับเพราะว่าคนขุดเนี่ยเป็นพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ครับเขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าคลองเจ้าสายหรือบางกลุ่มบางคนก็อาจจะเรียกว่าคลอง8 วาเพราะคลองมันมีความกว้างประมาณ8 วาหรือ16 เมตรครับคลองรังสิตประยูรศักดิ์เส้นแรกที่ขุดความยาว56 เมตรเนี่ยจะถือเป็นแกนหลักของการพัฒนาครับเพราะต่อจากนั้นมาก็มีการพัฒนาคลองย่อย18 คลองอยู่ทางด้านตอนบนส่วนทางตอนล่างหรือทางตอนใต้ก็จะขุดเพิ่มอีก23 คลองครับกลายเป็นเครือข่ายคลองแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ในห่วงระหว่างการพัฒนาโครงการมีปัญหาเยอะมากครับปัญหาแรกก็คือกรณีพิพาทกับทางภาครัฐเพราะผลประโยชน์มันไม่ตรงกันครับทางภาครัฐเองอยากจะได้คลองตามมาสเตอร์แพลนที่วางไว้ในตอนแรกมันจะกลายเป็นเครือข่ายคลองที่ใช้ในการผันน้ำได้จริงดูแลเรื่องการชลประทานได้จริงและช่วยแก้ปัญหาในการน้ำท่วมได้จริงครับแต่ทางภาคเอกชนเองเนี่ยเขาก็อยากได้กำไรมากที่สุดครับดังนั้นเนี่ยเขาจะอยากได้คลองที่มันซอยถี่ๆเป็นก้านตาเยอะๆเพื่อที่จะตัดเอาที่ดินเนี่ยมาแบ่งขายทำกำไรให้กับบริษัทเยอะๆครับซึ่งต่อมาหลังจากการก่อตั้งบริษัทไม่นานเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันก็เลยทำให้คุณโยคิมเกรซี่ถูกดีดออกไปจากโครงการพัฒนานี้มาสเตอร์แพลนที่แกสู้อุตสาห์ทำมามันก็เลยไม่ได้ถูกใช้ครับก็เลยกลายเป็นว่ามาใช้ตามแปลนใหม่ที่เพิ่มความถี่ในการขุดคลองกลายเป็นก้างปลาเหมือนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันส่วนการผันน้ำหรือประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงน้ำหลากมันก็เลยไม่ได้เป็นไปตามเป้าประสงค์แรกที่วางเอาไว้ก่อนสัมปทานซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันครับ
ส่วนปัญหาอื่นก็จะเป็นปัญหากรณีพิพาทเรื่องที่ดินกับชาวบ้านครับเพราะว่าชาวบ้านเองพอรู้ว่าบริษัทจะมีการขุดคูคลองอะไรแบบนี้ก็แห่กันไปบุกเบิกแผ่วถางจับจองยึดพื้นที่ไว้ก่อนล่วงหน้าพอบริษัทขุดคลองผ่านก็เลยเป็นกรณีพิพาทกันว่าที่ดินอันนี้มันควรจะเป็นของบริษัทตามที่ได้สัมปทานหรือจะเป็นของชาวบ้านที่ไปจับจองพื้นที่ก่อนที่จะทำการขุดคลองครับนอกจากนี้ยังมีปัญหากับเจ้านายหรือเอกชนรายอื่นที่พยายามจะขุดคลองแข่งกันด้วยครับแต่สุดท้ายปัญหาเหล่านี้ก็มีการไกล่เกลี่ยกันไปได้แบบไทยๆนะครับแม้มันจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่ก็สามารถดำเนินโครงการไปจนเสร็จสิ้นได้ครับทีนี้พอบริษัทได้ที่ดินมาก็เอามาตัดเป็นแปลงแบ่งขายให้กับประชาชนทั่วไปครับโดยในยุคแรกประมาณปี 2440 เนี่ยเอามาขายในราคาประมาณไร่ละ 2-5 บาทเท่านั้นเองต่อมาก็ค่อยๆขยับราคาขึ้นเป็น 4 บาทถึง 16 บาทแล้วในยุคสุดท้ายช่วงพีคๆก็ขายไร่นึงประมาณ 25 บาทครับต้องบอกว่าในยุคนี้โครงการนี้เป็นตัวจุดกระแสการเก็งกำไรที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ของไทยเลยครับเพราะว่าราคาที่ดินเนี่ยมันถีบสูงขึ้นเป็นประมาณ10 เท่าในช่วงเวลาแค่ 7 ปีเท่านั้นเองโครงการนี้มันทำให้เจ้านายในยุคนั้นเนี่ยเริ่มเข้ามาเก็งกำไรที่ดินกันครับก็คือบางคนซื้อเพื่อปล่อยขายเมื่อได้ราคาที่ดีขึ้นบางคนก็กว้านซื้อเพื่อเก็บไว้ขายในอนาคตหรือปล่อยเช่าให้คนเข้ามาทำนาเก็บกินค่าเช่าไปครับมันเป็นยุคที่เริ่มมีการจองซื้ออสังหาริมทรัพย์มีการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์มีการขายใบจองอสังหาริมทรัพย์และมีการเริ่มลงทุนอย่างจริงจังในอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของที่ดินเปล่าให้เช่ากันครับที่มันเกิดเหตุการณ์เก็งกำไรแบบนี้ได้เพราะมันมีคนแห่เข้ามาเช่าทำนาจริงๆครับเนื่องจากการเกิดขึ้นของชนชั้นใหม่ก็คือชนชั้นแรงงานหรือชนชั้นชาวนาที่เป็นชาวบ้านทั่วไปที่ขยับขยายออกมาอยู่นอกเมืองรวมกับชาวต่างชาติรายรอบบ้านเราที่ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยรวมถึงบางส่วนที่เคยถูกกวาดต้อนเข้ามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่สมัยยุคต้นรัตนโกสินทร์ครับแต่ส่วนที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เขามีการเลิกทาสพอดีครับการเลิกทาสในยุคสมัยของร.5 ก่อให้เกิดแรงงานออกมาในสังคมในปริมาณมหาศาลมากครับการนำที่ดินทุ่งหลวงมาพัฒนาระบบชนประทานด้วยโครงการคลองรังสิตมันก็เลยเกิดที่ทำกินใหม่ที่ให้คนเหล่านี้เข้าไปใช้อยู่อาศัยและทำกินได้ครับซึ่งคนเหล่านี้สามารถซื้อหรือแม้แต่เช่าทำกินได้โดยใช้งบประมาณไม่มากหรือบางคนอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยแต่แลกด้วยแรงงานของตัวเองครับเจ้าขุนมูลนายส่วนหนึ่งก็คือซื้อที่ดินเหล่านี้แหละแล้วก็ให้ไพร่ให้ทาสของตัวเองที่ถูกปลดเป็นไทยแล้วเข้าไปใช้เช่าทำกินแล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันในรูปแบบของค่าเช่าจากการขายผลผลิตทางการเกษตรครับเจ้านายก็ได้ที่ดินและได้แรงงานมาช่วยผลิตข้าวให้ส่วนคนที่เคยเป็นทาสก็ได้ความเป็นอิสระได้ความเป็นไทยได้พื้นที่ทำกินที่เป็นอิสระของตัวเองสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องไปเป็นโจรหรือไปลักเล็กขโมยน้อยครับส่วนทางภาครัฐเองก็ได้ภาษีจากการขายข้าวได้แก้ปัญหาด้านสังคมตอนยุคสมัยของการเลิกทาสโดยนำเอาที่ดินทุ่งหลวงที่แทบจะไม่มีใครใช้ในตอนนั้นมาให้เอกชนพัฒนาโดยที่ทางภาครัฐไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับถ้าไม่นับในเรื่องเศรษฐกิจและความคุ้มค่าทางการเงินแล้วนี่ถือเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ใช้ในการแก้ปัญหาสังคมได้อย่างแยบยลมากเลยครับประเทศไทยสามารถเลิกทาสได้อย่างสันติไม่มีปัญหาความวุ่นวายทางสังคมแถมเรายังได้แรงงานมาผลิตข้าวเพื่อการส่งออกสร้างเม็ดเงินกลับมาให้กับประเทศชาติในยุคนั้นได้อย่างมหาศาลเลยครับถ้าในยุคของรัชกาลที่4เป็นยุคเริ่มต้นของความเฟื่องฟูของประเทศไทยจากการเริ่มเปิดประเทศค้าขายกับต่างชาติในยุครัชกาลที่5การเลิกทาสและเมกะโปรเจกต์คลองรังสิตโครงการนี้ก็คือการสานต่อยุคเฟื่องฟูจากร.4 ที่ผมมองว่ามีความสำคัญกับประเทศไทยและกับคนไทยมากที่สุดครับซึ่งมันก็เลยน่าเสียดายที่ในปัจจุบันนี้คนไทยได้ลืมเลือนประวัติศาสตร์และบริบทความสำคัญของโครงการเมกะโปรเจกต์โครงการนี้กันไปเกือบหมดแล้วครับสุดท้ายนี้ผมต้องบอกทุกคนว่าคลิปนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งมากนะครับซึ่งแหล่งที่มาของข้อมูลหลายๆที่บางทีมันมีตัวเลขที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกันดังนั้นข้อมูลตัวเลขในคลิปเนี่ยมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะครับซึ่งผมจะใส่เครดิตและลิงก์แหล่งที่มาของข้อมูลลงไปในคำอธิบายคลิปครับและนี่ก็เป็นโครงการพัฒนาคลองรังสิตเมกะโปรเจกต์ด้านอสังหาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาของประเทศไทยที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ